ทางก้อนติดตักจับมือเย้เอามือมาพบโลกมาทำเล็กมือฉันยังเก๋ปลาพรนี่หัดครับ
ห้อง cái này miếng xa mà mấy đâyนี่มองไหม đó ừ. คือใส่คม Bà ทำไมที่มึงไปจับได้หมดเลย
นี่คือเป็นลูกหลานจะโดนกอดเต้นเนาะนั่งมาถึงมือ เย่จืดอันนั้นสุกเชิงโก้น่ะ มองกู อ๋อตกพ่อยังสองดักน้ำพ่อยก่อน เนี่ย เ